สวัสดีครับทุกๆคนสำหรับคลิปในวันนี้ผมจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองได้เป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยครับว่ามีอาการอย่างไรมีพฤติกรรมอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเอาพฤติกรรมพวกนี้หรือเอาข้อมูลเหล่านี้ที่ผมเป็นเนี่ยเอาไปสังเกตนะครับบุตรหลานของท่านหรือว่าคนที่ท่านดูแลท่านจะได้มีข้อมูลในการไปสังเกตเพื่อที่จะดูว่ามีความเสี่ยงในการเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยไหมนะคืออย่างนี้ครับคือผมเนี่ยถูกวินิจฉัยว่าเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อย หรือว่าเราจะเรียกว่ากลุ่ม High Functioning Autism ก็ได้นะครับก็คือกลุ่ม Autistic แบบ High Function ซึ่งตามเกณฑ์วินิจฉัยจริงๆแล้วเนี่ยของผมเนี่ยที่ผมถูกวินิจฉัยเนี่ยผมถูกวินิจฉัยว่าเป็น Asperger Syndrome ซึ่ง Asperger Syndrome เนี่ยมันเป็นเกณฑ์วินิจฉัยเก่าในปัจจุบันนี้ Asperger Syndrome ได้รวมเป็นกลุ่ม Autism Spectrum Disorder หรือ ASD ซึ่งกลุ่ม Asperger Syndrome เนี่ยก็คือมีอาการที่เป็นกลุ่มออทิสติกที่เป็นสเปกตรัมอ่อนๆเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ออทิสติกที่เราเรียกว่า Asperger Syndrome เนี่ยก็จัดว่าเป็นกลุ่มออทิสติกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยเพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตยึดตามเกณฑ์ DSM-5 นะครับว่าผมเนี่ยก็คือเป็นออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยซึ่งผมขอใช้เกณฑ์นี้ในปัจจุบันแล้วกันนะว่าผมเป็นออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผมพฤติกรรมของผมที่ผมเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยในช่วงเด็กปฐมวัย เด็กปฐมวัยก็คือ 0-6 ปีนั่นเองนะครับก็ผมหวังว่าข้อมูลนี้มันจะมีประโยชน์กับทุกคนมากๆเพราะว่าการรู้เร็วรักษาเร็วย่อมได้เปรียบเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้ว่าใครเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยตั้งแต่เด็กปฐมวัยแล้วรีบไปรักษาเนี่ยมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษามันดีมากยิ่งขึ้นนะกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าบางทีอาการสังเกตได้ยากครับเพราะอาการเขามีเพียงแค่เล็กน้อยอาการดูก้ำกึ่งกับเด็กปกติทั่วไป มันเลยทำให้สังเกตได้ยากว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้ใช่หรือเปล่าหรือว่าลักษณะแบบนี้คือเป็นเพียงแค่บุคลิกภาพเป็นแค่นิสัยเฉยๆมันสังเกตได้ยากนะครับในบางทีนะแต่ถ้าเกิดเรามีข้อมูลที่มีข้อมูลมากเพียงพอเรามีข้อมูลในการเอาไปสังเกตได้ที่มีข้อมูลเรียกว่าข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มอาการของกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยมากเพียงพอผมเชื่อว่าเราจะสามารถเอะใจหรือเราอาจจะตั้งข้อสังเกตได้ครับว่าเด็กคนนี้มีความเสี่ยงในการเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยไหมแล้วเราจะได้นำไปพบแพทย์ในที่สุดนะครับ สำหรับข้อมูลที่ผมจะพูดในคลิปนี้เนี่ยผมจะอ้างอิงข้อมูลบางส่วนจากหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือคุณครับผมเป็นออทิสติกซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาเองโดยเป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตของผมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมต่างๆนะครับ mindset วิธีการใช้ชีวิตนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มออทิสติกระดับการเล็กน้อยแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันโดยที่เป็นเรื่องเล่าที่มีข้อมูลมาจากจิตแพทย์นะครับข้อมูลมาจากครูการศึกษาพิเศษข้อมูลจากเพื่อนที่เป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็ข้อมูลจากตัวผมเองนะครับตั้งแต่เด็กปฐมวัยจนกระทั่งถึงอายุ28ปีในปัจจุบันนะครับก็รวมเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้ก็จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับนำไปสังเกตเข้าใจกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะซื้อกันได้นะครับหาติดตามครับหาติดตามสั่งซื้อกันได้นะครับโดยที่หนังสือจะเริ่มวางขายตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกรกฎาคม2567นี้นะครับก็ใครสนใจก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับข้อมูลจากคลิปนี้บางส่วนก็จะอ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าออทิสติกคืออะไรออทิสติกนั้นหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Autism Spectrum Disorder หรือ ASD ตามคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวช DSM-5 นั้นจัดว่าเป็นกลุ่มอาการโรคทางพัฒนาการที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของระบบประสาทและสมองไม่สามารถรักษาจนหายขาดได้โดยจะเป็นตั้งแต่กำเนิดสาเหตุนั้นไม่แน่ชัดแต่คาดว่าอาจจะเป็นพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งออทิสติกในแต่ละคนนั้นก็จะมีอาการที่ไม่เหมือนกันในรูปแบบที่ต่างกันออกไป100 คน100แบบแต่ว่าสุดท้ายนั้นทุกคนสามารถพัฒนากันได้หากตรวจพบได้เร็วก็จะยิ่งทำให้พัฒนาและรักษาได้เร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้นโดยที่ออทิสติกนั้นจะสามารถมองออกได้ตั้งแต่อายุประมาณ 2-3 ปีครับโดยคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวช DSM-5 นั้นได้ระบุว่ากลุ่มอาการออทิสติกนั้นมีทั้งหมด3ระดับความรุนแรงด้วยกัน 1. ระดับอาการเล็กน้อยระดับอาการเล็กน้อยนั้นก็คือมีอาการเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นมีสติปัญญาที่ปกติจนกระทั่งถึงสูงหลายๆคนอาจจะมองข้ามคนกลุ่มนี้ไปเพราะอาการเห็นไม่ชัดเจนบางคนอาจจะมองว่าเป็นบุคลิกแปลกๆเท่านั้นเองเช่นอาจจะเป็นคนที่ดูไม่มีมารยาทไม่มีกาลเทศะดูเห็นแก่ตัวอีโก้เยอะมากกว่าที่จะมองว่าเป็นออทิสติกเป็นต้น 2. ระดับอาการปานกลาง
ระดับอาการปานกลางนั้นอาการจะเห็นได้ชัดเจนและรุนแรงกว่ากลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยแต่ว่ายังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสามารถเรียนหนังสือร่วมกับเด็กปกติได้แต่อาจจะต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมในห้องเรียนสามารถที่จะทำงานได้หากได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้องสามารถเรียนจบปริญญาตรีได้ถ้าหากว่าได้รับการช่วยเหลือหรือว่าให้เขาเรียนในด้านที่เขาชอบเป็นต้น 3. ระดับอาการรุนแรงระดับอาการรุนแรงนั้นก็คือจะมีอาการของออทิสติกที่ชัดเจนมีพัฒนาการที่ล่าช้าอย่างชัดเจนในทางทฤษฎีนั้นจะสามารถพัฒนาได้เต็มที่แค่เพียงช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันคนในระดับนี้จะมีพัฒนาการที่ล่าช้าในหลายๆด้านบางคนอาจจะมีภาวะบกพร่องทางสติปัญญาร่วมด้วยและบางคนนั้นอาจจะมีพฤติกรรมซ้ำๆอย่างรุนแรงควบคุมไม่ได้บางคนมีปัญหาด้านการสื่อสารและภาษาอย่างชัดเจนสำหรับอาการของกลุ่มออทิสติกนั้นจะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด2ด้านใหญ่ๆด้วยกัน 1. ด้านพฤติกรรมด้านพฤติกรรมนั้นจะมีพฤติกรรมที่ไม่ยืดหยุ่นมีพฤติกรรมทำอะไรซ้ำๆยึดติดกับแค่อะไรบางอย่างฝืนใจขัดใจไม่ค่อยได้ถ้าชอบอะไรก็จะหมกมุ่นแต่อยู่กับสิ่งนั้นดูเป็นคนที่ใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในบางด้านสนใจคุยแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจรอคอยไม่เป็นเข้าใจแต่อะไรตรงๆเป็นเส้นตรงและมองทุกอย่างเป็นความจริงไปหมดเช่นมองทุกอย่างเป็นแฟกต์ไปหมดไม่ยืดหยุ่นมีวิธีคิดแบบหุ่นยนต์จะมองโลกเพียงแค่ขาวดำถูกผิดชอบคิดเข้าใจอะไรเป็นคำสั่งเป็นต้น 2. ด้านการสื่อสารทางสังคมและด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคมโดยแบ่งออกเป็น2ข้อย่อยดังนี้ 1. ด้านการสื่อสารทางสังคมสำหรับในด้านนี้อาจจะมีความผิดปกติในด้านการสื่อสารเช่นไม่สบตาพูดได้ล่าช้ากว่าวัยพูดเป็นประโยคไม่ได้พูดได้สั้นๆหรือว่าบอกความต้องการตัวเองไม่ได้พูดแต่ภาษาที่ตัวเองเข้าใจพูดภาษาต่างดาวพูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในอุดมคติหรือในจินตนาการพูดแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจพูดไม่ชัดตีความหมายผิดพลาดชอบใช้แต่ภาษาที่เป็นทางการและภาษาตรงๆพูดเสียงโมโนโทนเป็นต้นด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและทักษะสังคมจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทักษะสังคมในทุกๆด้านเช่นชอบอยู่คนเดียวอยู่ร่วมกับผู้อื่นไม่เป็นไม่สามารถเรียนรู้ในสิ่งที่คนทั่วไปเรียนรู้เองได้เช่นไม่มี common sense ทางสังคมเพราะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์และบทบาททางสังคมทั้งหมดไม่เข้าใจมารยาทกาลเทศะตรงไปตรงมาซื่อไม่เข้าใจความหมายแฝงไม่เข้าใจพูดเล่นพูดจริงไม่เข้าใจปากอย่างใจอย่างเล่นของเล่นไม่ถูกวิธีมีความสนใจไม่เหมือนเด็กคนอื่นตามวัยไม่เข้าใจความรู้สึกและความสัมพันธ์ของผู้อื่นไม่เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของผู้อื่นบกพร่องในเรื่องของการเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่เข้าใจสีหน้าแววตาอารมณ์ของผู้อื่นและตัวเองอาจจะไม่แสดงสีหน้าแววตาด้วยเพราะแสดงสีหน้าแววตาอารมณ์ไม่เป็นสวมบทบาทสมมุติไม่เป็นต้นสำหรับเรื่องต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่หัวข้อสำคัญก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่เป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยโดยที่ผมจะขอเล่าในแต่ละด้านแต่ละเรื่องไปนะครับเพื่อจะทำให้คุณมีข้อมูลนำไปสังเกตได้มากยิ่งขึ้นโดยข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลจากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องที่ผมไม่ยืดหยุ่นครับสำหรับเรื่องไม่ยืดหยุ่นก็คือจะมีลักษณะที่ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่ก้าวร้าวรุนแรงนะครับไม่ใช่คนที่เป็น aggressive นะครับก็คือเป็นคนที่อาจจะเป็นคนดื้อเงียบแต่ว่าถ้าสั่งให้ทำอะไรก็จะทำไม่ทำอะไรก็จะไม่ทำถ้าเกิดว่าทำในสิ่งที่ชอบก็จะทำสุดกำลังแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบอะไรก็จะไม่ทำเลยอันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งของคนที่ไม่ยืดหยุ่นครับก็คือจะทำแต่ในสิ่งที่ชอบถ้าไม่ชอบก็คือไม่ทำมันจะไม่มีลักษณะแบบที่แบบเรียกว่ายังไงคือแบบเราเรียกว่าเหมือนกับลักษณะที่ว่าแบบหยวนๆกันไปหรือว่าแบบอาจจะมีลักษณะที่แบบเป็นสเปกตรัมเนาะเป็นเฉดสีเป็นแบบเทาๆไม่มีก็คือไม่ขาวก็ดำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นซึ่งความไม่ยืดหยุ่นมันก็ส่งผลหลายๆอย่างก็คือเราอาจจะแบบทำแต่ในสิ่งที่ชอบหมกมุ่นแต่ในสิ่งที่ชอบไม่ชอบอะไรก็คือไม่เอาเช่นในตอนเด็กๆผมหมกมุ่นในเรื่องของแผนที่ทางหลวงนะครับชอบเสาไฟฟ้าก็จะมองแต่เสาไฟฟ้าทั้งวันดูแต่ถนนดูแต่แผนที่ทางหลวงทั้งวันอันนี้คือพฤติกรรมของผมตั้งแต่เด็กประถมวัยเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็พฤติกรรมของผมก็จะมีลักษณะที่ชอบคิดแต่อะไรที่เป็นเรื่องจริงเราเรียกว่าคิดแต่อะไรที่เป็นแฟกต์ครับก็คือเป็นข้อเท็จจริงอย่างเดียวนะคืออะไรที่ไม่จริงก็คือแบบจะไม่เอาหรือจะไม่ชอบนะจะชอบอะไรที่เป็นแฟกต์อย่างเดียวนะชอบข้อมูลอะไรที่เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงอย่างเดียวนะครับนี่คือลักษณะอย่างหนึ่งของผมที่เกี่ยวข้องกับความไม่ยืดหยุ่นซึ่งความไม่ยืดหยุ่นในหลายๆคนก็จะแตกต่างกันออกไปบางคนอาจจะมีลักษณะที่กลับบ้านทางเดิมชอบทานอาหารซ้ำๆเดิมๆซึ่งผมก็มีเหมือนกันนะครับก็คืออาจจะแบบชอบทานอาหารแต่สิ่งที่ชอบนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นมากหรือว่ากลับบ้านทางเดิมอาจจะไม่ได้มีขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะชอบกลับบ้านเวลาเดิมเช่นบ่าย3ต้องกลับบ้านจากโรงเรียนมาที่บ้านก็ต้องกลับเวลานี้เวลาเดิมถ้าเกิดว่ากลับช้ากว่านี้ก็จะรู้สึกแบบหงุดหงิดละอารมณ์ไม่ดีละอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่ไม่ยืดหยุ่นนะครับซึ่งความไม่ยืดหยุ่นถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะดูคล้ายๆกับเด็กที่เอาแต่ใจ
อาแต่จริงๆเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับความไม่ยืดหยุ่นกับความเอาแต่ใจเนี่ยมันแตกต่างกันนะเด็กที่เอาแต่ใจก็คือเป็นนิสัยเอาแต่ใจแต่ว่าไม่ยืดหยุ่นเนี่ยก็คือเด็กที่มันเราเรียกว่าก็คือเขาไม่ยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตอะครับถ้าถึงจุดที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าเขาไม่ยืดหยุ่นแต่เด็กปกติทั่วๆไปเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ได้อะไรแบบนี้นะครับนะแล้วก็ความไม่ยืดหยุ่นเนี่ยยังส่งผลต่ออีกหลายๆอย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดเจอสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ไม่ได้เตรียมตัวไว้หรือว่าเจออะไรที่เป็นแผนที่แบบไม่ได้ตั้งรับเอาไว้ก็จะเจอปัญหาตรงที่ว่าจะรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเฉพาะหน้าได้ไม่ดีนะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความไม่ยืดหยุ่นนะครับนะก็คือเจออะไรที่เปลี่ยนแปลงเฉพาะหน้าหรือว่าแบบอยู่ดีๆแบบกระทันหันทันทีอย่างเงี้ยไม่อยู่ในแผนไม่อยู่ในรูทีนก็จะรู้สึกว่าแบบตกใจรู้สึกว่าแบบไม่คุ้นเคยรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ใช่เซฟโซนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะ สุดท้ายเนี่ยความไม่ยืดหยุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความไม่คุ้นเคยนะครับก็คือเหมือนกับว่ามันจะคุ้นเคยคุ้นชินกับสิ่งนั้นถ้าเกิดเราเจอการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าไม่คุ้นเคยอะไรแบบนี้ได้ในบางคนนะครับซึ่งผมเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะออทิสติกบางคนก็เป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเจอเรื่องที่แบบเราไม่คุ้นเคยไม่เปลี่ยนแปลงเช่นชอบกินแต่ไก่ทอดเราจะคุ้นเคยแต่ไก่ทอดเราจะรู้สึกว่าไก่ทอดคือเซฟโซนของเราถ้าเกิดว่าเราไปกินอย่างอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบโอ้ไม่โอเคอะไรแบบนี้นะครับคือมันจะรู้สึกว่าแบบมันจะไม่ใช่ลักษณะที่แบบไม่กล้าเปลี่ยนแปลงไม่ใช่นะแต่ว่าจะเป็นลักษณะที่แบบมันเกี่ยวข้องกับความผิดปกติอย่างหนึ่งของความไม่ยืดหยุ่นของสมองครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของประสาทสัมผัสที่เราเรียกว่าเซนโซรี่อะไรแบบนี้นะครับก็อธิบายเบื้องต้นให้เข้าใจแล้วกันว่ามันจะมีพฤติกรรมแบบนี้ก็คือไม่ยืดหยุ่นซึ่งความไม่ยืดหยุ่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพฤติกรรมสำคัญของกลุ่มออทิสติกนะครับนะ ผมก็จะเสริมทิ้งท้ายไว้นิดนึงแล้วกันว่าวิธีหนึ่งที่จะช่วยเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นได้ก็คือเราควรจะแจ้งล่วงหน้าว่าเขาจะเจอสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะเปลี่ยนแปลงเราเรียกว่ารับมือกับการเปลี่ยนแปลงเฉพาะหน้าได้ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเช่นเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งจะต้องทำแบบนี้อีกชั่วโมงหนึ่งจะต้องทำแบบนี้แจ้งล่วงหน้าให้เขาทราบเขาจะได้เตรียมตัวได้อ่ามันจะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดในเรื่องของพฤติกรรมที่จะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหรือไม่พึงประสงค์จากความไม่ยืดหยุ่นได้นะครับพฤติกรรมต่อมาคือสนใจในสิ่งที่เด็กวัยเดียวกันไม่สนใจครับอันนี้ก็จะเป็นทรายอย่างหนึ่งของกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยเหมือนกันว่าจะมีความสนใจในสิ่งที่เด็กวัยเดียวกันไม่สนใจเช่นเล่นของเล่นไม่ถูกวิธีเล่นของเล่นแปลกๆเล่นของเล่นไม่เหมือนเด็กคนอื่นหรือว่าอาจจะมีลักษณะที่เล่นของเล่นตามความสนใจของตนเองโดยที่ไม่สนใจสภาพแวดล้อมหรือว่าไม่สนใจคนอื่นที่เราเรียกว่าเด็กกลุ่มนี้ขาดความสนใจสภาพแวดล้อมขาดความสนใจคนอื่นนะครับขาดปฏิสัมพันธ์คนอื่นหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขาด joy attention นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ก็อาจจะมีลักษณะที่ฉันสนใจอะไรก็เรื่องของฉันชอบอะไรฉันจะอยู่แต่สิ่งนั้นโดยที่ฉันไม่สนใจอย่างอื่นว่ามันสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมไหมอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ก็จะมีความสนใจหรือมีความหมกมุ่นที่เป็นเรื่องเฉพาะของตัวเองที่ตัวเองสนใจที่แตกต่างจากเด็กคนอื่นก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะบางคนอาจจะชอบเล่นรีโมทหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบหรือว่าชอบแผงวงจรไฟฟ้าอะไรเงี้ยชอบพัดลมหรือชอบอะไรหมุนๆอะไรเงี้ยที่แตกต่างกันออกไป100คน100แบบนะครับแตกต่างกันออกไปซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าแต่ละคนนั้นจะชอบอะไรแบบไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าความสนใจในหลายๆคนเนี่ยก็จะไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้ยึดติดหรือว่าแบบไม่ได้รู้สึกต้องตามเพื่อนหรือว่าต้องอายเพื่อนหรืออะไรไม่สนใจอะไรแบบนั้นฉันสนใจอะไรฉันชอบสิ่งไหนฉันจะเอาสิ่งนั้นโดยเฉพาะบางอย่างที่ซับซ้อนเด็กกลุ่มนี้จะชอบมากนะครับนะเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ก็จะมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งก็คือสนใจในสิ่งที่เพื่อนวัยเดียวกันไม่ได้สนใจนะอย่างตัวผมเนี่ยผมก็จะมีความสนใจเช่นแผนที่ทางหลวงอย่างเงี้ยครับสนใจถนนสนใจเสาไฟฟ้านะครับผมเนี่ยจะเป็นคนที่อ่านแผนที่ทางหลวงตอนเด็กๆตอนปฐมวัยเนี่ยอ่านเยอะมากนะครับตอนเด็กปฐมวัยคืออ่านจนกระทั่งแบบจำเส้นทางต่างๆได้เลยใครไปไหนมาไหนเนี่ยจะไม่ต้องกลัวหลงนะครับเพราะผมจำเส้นทางได้ถ้าจะหลงก็เพราะว่าผมคุยไม่รู้เรื่องจะเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะว่าบางทีก็มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเหมือนกันนะกับคนกลุ่มนี้นะครับนะแล้วก็อาจจะสนใจเรื่องของเสาไฟฟ้านะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสาไฟฟ้ามากๆผมมองว่าเสาไฟฟ้าในแต่ละเส้นทางของถนนเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปซึ่งเสาไฟฟ้าแต่ละที่เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปแล้วผมก็จะจำเส้นทางถนนบางทีผมก็จำได้จากเสาไฟฟ้าแหละครับว่ามันแตกต่างกันยังไงอะไรแบบนี้ซึ่งเด็กปกติทั่วไปจะหมกมุ่นเสาไฟฟ้าไหมครับหรือว่าจะหมกมุ่นถนนไหมผมว่าก็ไม่ค่อยมีนะครับเด็กที่เป็นเด็กปกตินะจะไม่ค่อยมีลักษณะอย่างนี้นะแล้วก็ผมอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับแผงวงจรไฟฟ้าหรือว่าชอบอะไรที่เกี่ยวกับพัดลมเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความซับซ้อนน่าสนใจดูแปลกๆดูแบบตื่นเต้นเร้าใจดูแบบมีความน่าค้นหาใช้คำนี้แล้วกันมีความน่าค้นหาน่าสนใจคือเด็กกลุ่มนี้บางคนก็ชอบอะไรที่มันซับซ้อนได้อะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือผมเนี่ย
อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าแบบเรียกว่าไม่เล่นของเล่นตามวัยแล้วกันนะคือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบเล่นของเล่นตามวัยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะในกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยครับพฤติกรรมต่อไปก็คือพฤติกรรมเล่นของเล่นที่ไม่ใช่ของเล่นครับเด็กกลุ่มนี้บางคนก็มีพฤติกรรมนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าจะเล่นของเล่นที่เด็กปกติทั่วๆไปเขาไม่เล่นกันหรือว่าอาจจะแบบเล่นอะไรที่มันแบบมันไม่ใช่ความสนใจของเด็กปกติทั่วไปก็คือจะเล่นในลักษณะที่แบบโดยที่ฉันอยากเล่นอะไรฉันก็จะเล่นตามใจของฉันโดยที่ไอ้ของเล่นนั้นส่วนใหญ่จะไม่ใช่ของเล่นจริงๆแต่จะเป็นเราเรียกว่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะครับนะคืออย่างตัวผมอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่เป็นออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยในหลายๆคนเนี่ยที่เป็นเด็กปฐมวัยนะที่เป็นที่อาจจะเป็นตั้งแต่เด็กก็คือจะมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งก็คือจะไม่ชอบดูอะไรที่แบบมันดูไม่สมจริงมันดูแบบเป็นของจำลองจะไม่ชอบจะชอบอะไรที่มันเป็นเรียวๆที่มันเป็นแบบของจริงอย่างเดียวนะอย่างเช่นตัวผมอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบดูการ์ตูนเพราะผมรู้สึกว่าการ์ตูนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบไร้สาระมันดูแบบเรียกว่าไงไม่มีสาระมันดูแบบไม่สมจริงหรือว่าผมเนี่ยจะไม่ชอบเล่นของเล่นตามวัยหรือว่าของเล่นที่เป็นของเล่นลักษณะแบบของจำลองเช่นบ้านจำลองรถจำลองเนี้ยไม่ชอบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นของปลอมมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นของจำลองมันเป็นเหมือนกับภาพลวงตาที่แบบเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่ของจริงอะเราจะชอบเล่นอะไรที่มันเป็นของจริงจริงๆที่แบบมันเป็นอะไรที่แบบมันใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะจะชอบเล่นอะไรแต่แบบนี้นะเช่นรถก็จะสนใจรถจริงๆเลย จะไม่ชอบรถของเล่นแต่จะชอบรถจริงๆเลยแล้วก็จะดูแต่แบบรายละเอียดหรือว่าแบบชิ้นส่วนอะไหล่ของรถจริงๆอะไรแบบนี้ยกตัวอย่างนะครับแต่ว่ารถเนี่ยผมอาจจะไม่ได้สนใจมากอะไรแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะว่าบางคนก็เป็นแบบนั้นนะแต่ที่ผมเป็นก็คืออุปกรณ์ที่ผมเป็นเหมือนกับของเล่นของผมนะครับที่ผมชอบก็คือผมชอบเล่นอุปกรณ์เครื่องมือช่างครับอาของเล่นของผมเนี่ยจะเป็นพวกสว่านนะครับประแจอะไรอย่างงี้ค้อนตะปูอะไรแบบนี้ตะปูนี่ไม่ค่อยได้เล่นหรอกเพราะว่าผู้ใหญ่เขาไม่ให้เล่นมันอันตรายแต่ว่าบางทีเราก็ชอบแบบจับประแจเนี่ยชอบจับสว่านอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบดูช่างก่อสร้างอะไรเงี้ยคือจะสนใจอะไรแต่ที่แบบชอบเล่นหรือว่าชอบสนใจอะไรแต่ที่แบบมันดูของจริงมันดูสมจริงที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะครับนะอะไรก็ตามที่แบบเป็นของเล่นจำลองนะครับเป็นของเล่นทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบมันเฟกอะมันรู้สึกอย่างนั้นอะไรแบบนี้เลยไม่ชอบแต่อะไรที่แบบมันเรียวๆมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับนะ ซึ่งหลายๆคนก็เป็นแบบนี้ด้วยนะเด็กบางคนเนี่ยเวลาแบบเล่นรถเล่นอะไรอะเอารถแข่งมาที่เป็นรถแข่งเอ่อรถแข่งบังคับอะครับนะผมเคยเห็นเด็ก High Function บางคนเนี่ยไม่เล่นตามปกติแต่ว่าแงะอะไหล่รถแข่งแล้วก็แงะเพื่ออะไรแงะเพื่อดูแผงวงจรไฟฟ้าแล้วก็เล่นแผงวงจรไฟฟ้าในรถแข่งอะไรแบบเนี้ยซึ่งไม่ได้เล่นรถแข่งตามปกติเหมือนเด็กปกติทั่วๆไปเล่นแต่ว่าแบบแกแงะออกมาเพื่อเล่นแผงวงจรไฟฟ้าในรถแข่งอะไรแบบนี้นะครับก็มีแบบนี้นะครับเราเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่าเล่นของเล่นที่มันไม่ใช่ของเล่นก็คือเล่นแต่อะไรที่มันเป็นของจริงอ่ะว่าง่ายๆนะครับพฤติกรรมต่อมานะครับก็คือพฤติกรรมที่เราเรียกว่าลงรายละเอียดเยอะหรือว่าลงดีเทลเยอะครับคือเด็กกลุ่มนี้เนื่องจากว่ามีความไม่ยืดหยุ่นแล้วก็มีความหมกมุ่นนะครับที่จะมีความชอบอะไรบางอย่างเป็นพิเศษแล้วก็จะหมกมุ่นแต่ในสิ่งที่ชอบและที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กกลุ่มนี้มีระดับสติปัญญาที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถคิดอะไรแปลกๆสามารถชอบหรือว่าชอบเขาเรียกว่าอะไรสามารถคิดอะไรที่มันล้ำลึกได้หรือว่าสนใจอะไรที่มันแบบยากๆได้อะไรแบบนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่าระดับสติปัญญาเขาดีไงนะแล้วก็จะมีความไม่ยืดหยุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องจะหมกมุ่นแต่ในสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้เลยลงดีเทลในสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆได้ครับเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ในบางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่จำรายละเอียดบางอย่างที่คนทั่วไปเขาไม่จำกันแต่ว่าตัวเองชอบเนี่ยจำได้หมดเลยนะครับเช่นอาจจะจำปฏิทิน100 ปีได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าแบบลงดีเทลในเรื่องนั้นเยอะไงแล้วจำเป็นภาพอะไรแบบนี้เด็กกลุ่มนี้นี่ก็จะมองอะไรที่เป็นภาพหรือว่าเรียนรู้ผ่านทางภาพได้ดีนะครับนะก็อาจจะจำปฏิทิน100 ปีได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยจำภาพปฏิทิน100 ปีได้หมดเลยใครถามวันเดือนปีอะไรก็จำได้อะไรแบบนี้หรือว่าบางคนก็จำสายพันธุ์ไดโนเสาร์ได้หมดเลยอะไรแบบนี้หรือบางคนเนี่ยจำดวงดาวบนท้องฟ้าได้หมดเลยว่าแบบดวงดาวไหนเป็นอะไรแบบนี้ระบบอะไรเป็นอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะจดจำเรื่องทั่วไปที่ประทับใจก็ได้นะครับประทับใจอะไรก็จำเรื่องนั้นได้เช่นจดจำบุคคลที่ประทับใจได้ว่าในรอบ1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาใส่ชุดอะไรมาบ้างอาจจะจัดชอบครูคนนี้จังเลยอะไรแบบนี้รักครูคนนี้จังเลยจำได้หมดเลยว่าเมื่อวานนี้2 วันที่แล้วเดือนที่แล้วครูคนนี้ใส่ชุดสีอะไรมา
จำได้ขนาดนั้นนะครับคือลงดีเทลจนทั้งจำได้ขนาดนั้นก็มีนะครับหรือบางคนเนี่ยถ้าโตขึ้นมาหน่อยเลยประถมวัยนะครับเลยเด็กประถมวัยขึ้นมาหน่อยอาจจะประถมศึกษาก็อาจจะจำดีเทลในลักษณะที่แบบลึกถึงขนาดที่ว่าจำเราเรียกว่าจำเลขประจำตัวนักเรียนของเพื่อนในห้องเรียนได้หมดทุกคนอะไรแบบนี้ก็มีนะครับผมเคยได้ยินผู้ปกครองบางคนเล่านะว่ามีautistic high function นะครับบางคนเนี่ยก็สามารถจำได้แบบนั้นเหมือนกันนะครับก็มีคือเราเรียกพฤติกรรมอย่างนี้ว่าลงดีเทลในเรื่องที่ตัวเองสนใจเยอะครับพฤติกรรมต่อมาครับเราเรียกว่าไม่สบตาครับไม่สบตาเนี่ยก็เป็นทรายอย่างหนึ่งของกลุ่มออทิสติกนะซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแต่หลายๆคนเป็นออทิสติกบางคนก็สบตาได้เหมือนเด็กปกติทั่วๆไปบางคนสบตาได้น้อยกว่าเด็กปกติแต่บางคนก็ไม่สบตาแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าทรายอย่างหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มอาการไม่สบตานะซึ่งตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กปฐมวัยเนี่ยผมก็เป็นนะครับผมอาจจะเป็นแค่นิดหน่อยผมเป็นไม่เยอะเพราะฉะนั้นผมยังพอสบตาได้บ้างแต่ว่าก็อาจจะถึงขั้นที่ว่าแบบมีอาการไม่สบตาบ้างเป็นบางครั้งนะครับก็คือไม่สบตาคู่สนทนาแหละไม่มองหน้าคู่สนทนาอะไรแบบนี้นะซึ่งอันนี้ก็เป็นทรายอย่างหนึ่งที่เราจะเอาไปสังเกตได้นะครับว่าใครเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยไหมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ใช่เกณฑ์ที่ว่าแบบทุกคนจะเป็นหมดเพราะว่าบางคนก็สบตาได้ตามปกติเหมือนกันนะครับนะเราไปดูเกณฑ์ที่ผมพูดไว้ในตอนแรกดีกว่าครับนะในตอนนั้นจะสังเกตได้ครอบคลุมกว่านะแล้วทีนี้เนี่ยก็คือตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเวลาสบตาเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเครียดนะครับรู้สึกว่าแบบมันแปลกๆมันรู้สึกว่าแบบฉันจ้องใครอะไรยังไงรู้สึกว่าเหมือนกับถูกจ้องอะไรแบบนี้มันจะรู้สึกแบบแปลกๆรู้สึกไม่คุ้นเคยอะไรแบบนี้กับการสบตานะครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แม้กระทั่งกล้องถ่ายรูปผมก็ไม่ชอบสบตานะครับนะแต่ว่าก็เมื่อโตขึ้นมาก็มีพฤติกรรมที่สบตาได้มากขึ้นฝึกเรื่อยๆก็สบตาได้ดีขึ้นโดยที่เราฝึกจากที่ว่าเราจ้องนะครับโฟกัสไปที่จุดอื่นๆบนใบหน้าก่อนเช่นคิ้วจมูกปากก่อนยังไม่ต้องไปจ้องที่ตาเราฝึกจ้องไปที่จุดอื่นก่อนให้คุ้นเคยก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาโฟกัสที่ตามันก็จะคุ้นเคยกับตามากขึ้นการสบตาก็จะดีขึ้นนะมันสามารถฝึกพัฒนากันได้ครับบางคนก็ฝึกจนกระทั่งแบบไม่สบตาแล้วสามารถสบตาได้ตามปกติก็มีนะครับมันสามารถฝึกฝนกันได้อันนี้อาจจะต้องปรึกษาจิตแพทย์นะครับปรึกษานักการศึกษาพิเศษละนะเรื่องของเทคนิคการฝึกเรื่องของการสบตานะครับอาจจะต้องปรึกษานักวิชาชีพครับพฤติกรรมต่อมานะครับก็คือพฤติกรรมปัญหาด้านทักษะสังคมครับซึ่งพฤติกรรมนี้เป็นปัญหาใหญ่ของกลุ่มออทิสติกเลยนะกลุ่มออทิสติกเนี่ยบางคนนะก็อยากมีเพื่อนนะครับอยากเข้าหาเพื่อนแต่เข้าหาเพื่อนไม่เป็นไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ทางสังคมไม่เข้าใจมารยาทกาลเทศะอะไรแบบนี้แต่บางคนเนี่ยก็ไม่อยากมีเพื่อนไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับใครนะครับชอบอยู่คนเดียวนะอันนี้ก็แล้วแต่คนอีกทีหนึ่งเนาะเราก็ต้องปรับพฤติกรรมตามพฤติกรรมของเด็กคนนั้นว่าเด็กคนนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็ปรับตามนั้นซึ่งนี่ก็เป็นทรายอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ตั้งแต่เด็กปฐมวัยนะครับว่าจะมีปัญหาเรื่องของทักษะสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยด้วยซ้ำสำหรับกลุ่มออทิสติกนะแล้วก็อย่างตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครนะครับชอบอยู่คนเดียวเรามีความสุขกับการเล่นคนเดียวอยู่คนเดียวนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการคนอื่นมาในชีวิตเพราะว่ามันเป็นส่วนเกินเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราเพียงพอกับชีวิตของเราในแบบนี้แล้วไม่ชอบยุ่งกับใครเลยอะไรแบบนี้ไม่ชอบเล่นกับเพื่อนเลยอะไรแบบนี้นะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะชอบอยู่คนเดียวแหละครับว่าง่ายๆซึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบเวลาผมเจอใครที่คนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยจะใช้เวลานานในการปรับตัวมากเลยอย่างเช่นคือนอกจากว่าเราไม่เข้าใจมารยาทกาลเทศะเราเรียกว่าไม่มี common sense ทางสังคมอะครับอะไรที่คนทั่วไปเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เราอาจจะไม่รู้นอกจากว่าจะต้องมีคนในการมาช่วยชี้แนะนะมีคนมาช่วยสอนว่าจะเข้าหาเพื่อนต้องทำยังไงอะไรแบบนี้จะคุยกับเพื่อนแบบนี้ต้องทำยังไงอะไรเงี้ยทักทายเพื่อนต้องทำยังไงอะไรแบบนี้นะในบางคนก็อาจจะต้องทำแบบนั้นต้องมีคนช่วยเหลือนะครับแต่ตัวผมเนี่ยก็อาจจะพอเข้าหาเพื่อนได้บ้างแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจะไม่ชอบเข้าหาเพื่อนเพราะว่าชอบอยู่คนเดียวนะแล้วก็อาจจะมีลักษณะที่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่าแบบแบบเวลาเจอคนใหม่ๆแปลกๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าแบบคุณคือใครอ่ะทำไมฉันต้องคุยกับเธอด้วยอะไรแบบนี้คุณคือใครอ่ะอะไรแบบนี้มันจะมีความรู้สึกแบบนี้ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันก็คือความรู้สึกที่เราไม่คุ้นเคยกับคนอื่นๆในสังคมนั่นเองคือมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเรื่องของปฏิสัมพันธ์ตั้งแต่2คนขึ้นไปเนาะมันก็คือเรื่องของโซเชียลอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าบุคคลที่เราเรียกว่าโซเชียลเดริฟิกก็คือกลุ่มที่ปกป้องทางสังคมเนี่ยก็คืออาจจะมีลักษณะที่แบบเวลาจะแบบต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยก็อาจจะแบบมีปัญหาได้อะไรแบบนี้นะซึ่งผมก็มีปัญหาตรงนั้นก็คือผมก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบทำไมฉันต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเธอและถ้าเกิดว่าฉันต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเธอฉันจะรู้สึกแปลกๆมากเลยมันมีความรู้สึกว่ามันไม่คุ้นเคยมันเป็นความไม่คุ้นเคยครับเพราะว่าเหมือนกับเราอยู่ในโลกส่วนตัวของเราที่มีแต่โลก
โลกทั้งใบมีเราแค่คนเดียวมันคุ้นเคยแบบนั้นพอต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมันเลยไม่คุ้นเคยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้เวลานานกว่าคนปกติครับในการที่จะมีเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนน้อยด้วยหลายๆคนเป็นแบบนี้นะและเป็นกันเยอะด้วยก็คือมีเพื่อนน้อยและใช้เวลานานกว่าจะมีเพื่อนเพราะว่ามันไม่คุ้นเคยไงครับคนปกติทั่วไปเนี่ยไม่กี่วันก็อาจจะมีเพื่อนกันได้แล้วเด็กปกติเนี่ยแป๊บเดียวก็เข้าหากันเล่นกันได้แล้วนะครับแต่ว่าเด็กกลุ่มนี้บางทีเนี่ยนานมากเกือบเทอมนึงถึงจะมีเพื่อนถึงจะยอมเล่นกับเพื่อนเกือบเทอมนึงเพราะว่ามันมาจากความรู้สึกที่ว่ามันไม่คุ้นเคยกับการอยู่กับคนอื่นมันคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นทรายอย่างหนึ่งที่สามารถสังเกตได้ตั้งแต่เด็กปฐมวัยครับและอีกพฤติกรรมหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทักษะสังคมก็คือเป็นพฤติกรรมที่เราสนใจในสิ่งที่เพื่อนวัยเดียวกันไม่สนใจมันก็เลยทำให้เราเนี่ยคอนเนคกับเพื่อนวัยเดียวกันไม่ได้นะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับผู้ใหญ่ชอบคุยกับผู้ใหญ่มากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันเพราะมีความรู้สึกว่าเพื่อนวัยเดียวกันเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องไม่สามารถตอบคำถามที่เราสนใจได้หรือว่าไม่สามารถสนใจในสิ่งที่เราสนใจได้อะไรแบบนี้นะมันก็เลยไม่สามารถคอนเนคนะกับเพื่อนวัยเดียวกันได้อันนี้ผมเป็นแบบนี้ตั้งแต่ปฐมวัยเลยครับตั้งแต่3 ขวบ 4 ขวบเลยเช่นผมสนใจแผนที่ผมสนใจเสาไฟฟ้าเพื่อนวัยเดียวกันไม่มีใครสนใจครับมันก็เลยคอนเนคกันไม่ได้นะแล้วถ้าเกิดว่าผมถามคำถามบางคำถามเนี่ยที่เพื่อนวัยเดียวกันตอบไม่ได้มันก็จะแปลกๆก็คือเพื่อนเขาก็จะแบบไม่สนใจอะไรแบบนี้หรือว่าเขาอาจจะแบบตอบไม่ได้มึนๆงงๆหรือแบบเขาอาจจะแบบแบบไอ้นี่ใครว่าแบบแปลกๆจังทำไมเราแบบแปลกๆทำไมเราดูแบบดูเขาเรียกว่าดูมึนๆดูแปลกๆอะไรแบบนี้นะเพื่อนวัยเดียวกันอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้อะไรแบบนี้ซึ่งพอเพื่อนวัยเดียวกันตอบคำถามไม่ได้ผมก็เลยแบบไม่ชอบแล้วถ้าเกิดตอบได้เขาก็ตอบแบบไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบคำตอบแบบจริงๆชอบคำตอบที่มันสมจริงไม่ชอบคำตอบที่มันแบบตอบตรงๆโยนๆนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เกี่ยวข้องกับไม่ยืดหยุ่นนะครับที่ชอบอะไรที่เป็นแฟกต์นะครับก็เป็นสิ่งเดียวกันนะนั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่ชอบคุยกับเพื่อนวัยเดียวกันเด็กวัยเดียวกันที่เป็นในช่วงเด็กปฐมวัยนะครับก็คือแบบอาจจะแบบ4 ขวบกับเด็ก4 ขวบด้วยกันผมไม่ชอบคุยนะเพราะว่ารู้สึกคุยไม่รู้เรื่องผมก็เลยชอบไปคุยกับผู้ใหญ่มากกว่าเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยสามารถพูดคุยกับเราได้ตอบคำถามเราได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาตอบคำถามเราไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยังหาทางออกที่ทำให้เราสบายใจได้อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มันคอนเนคกันไม่ได้เนื่องมาจากความสนใจไม่ตรงกันก็คือผมมักจะถามคำถามแปลกๆที่เด็กวัยเดียวกันไม่สนใจเช่นความมืดคืออะไรทำไมหลอดไฟถึงสว่างทำไมท้องฟ้าถึงมืดทำไมถนนเส้นนี้ถึงทำแบบนี้เสาไฟฟ้าต้นนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้คำถามอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นคำถามที่เด็กวัยเดียวกันมันก็ตอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่สนใจนะครับนะเป็นคำถามที่เด็กวัยเดียวกันเขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากคุยกับเพื่อนวัยเดียวกันเพราะคุยไม่รู้เรื่องนะก็ประมาณนี้แล้วกันเราก็อธิบายให้เข้าใจกันว่าก็คือปัญหาเรื่องของทักษะสังคมมันเลยส่งผลให้เราเนี่ยมีทักษะสังคมกับเพื่อนวัยเดียวกันที่น้อยลงเราเข้าใจเพื่อนวัยเดียวกันน้อยลงและเรามีความสนใจกับเพื่อนวัยเดียวกันน้อยลงเพราะทักษะสังคมดรอปมันก็เลยทำให้เราใส่ใจคนอื่นน้อยลงหรือว่าเรารู้สึกอะไรหรือว่าเรารับรู้อะไรเกี่ยวกับคนอื่นเนี่ยน้อยลงเราแคร์คนอื่นน้อยลงนะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสนใจแต่สิ่งที่เป็นตัวเองตามความคิดของตนมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสนใจแต่ในสิ่งที่เราสนใจอะไรเราก็มุ่งเป้าไปที่จุดนั้นโดยที่เราไม่สนใจคนอื่นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยคอนเนคกับเพื่อนวัยเดียวกันไม่ได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเรื่องของทักษะสังคมเช่นเดียวกันครับนี่คือภาพรวมสั้นๆเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมลักษณะที่ผมเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยในช่วงเด็กปฐมวัยครับผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีข้อมูลในการนำไปสังเกตลูกหลานคนที่ท่านเลี้ยงดูนะครับหรือว่าลูกศิษย์ของคุณถ้าเกิดคุณเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะครูปฐมวัยเนี่ยก็ควรจะรู้ควรจะมีข้อมูลนะครับเพื่อที่จะเอาไปสังเกตลูกศิษย์ได้นะครับเพื่อที่จะหากว่าลูกศิษย์มีปัญหาอะไรก็จะได้สามารถที่จะช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีอย่างมีประสิทธิภาพนะครับนะก็ผมเลยมาเล่าให้ทุกคนฟังไปทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยออทิสติกแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป100 คน100 แบบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีเค้าโครงบางอย่างที่คล้ายๆกันอย่างที่ผมได้เล่าไปครับว่ามันจะมีเค้าโครงบางอย่างที่คล้ายๆกันนะครับนะก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับข้อมูลเต็มๆทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหนังสือคุณครับผมเป็นออทิสติกในนั้นเนี่ยจะมีเขียนละเอียดไว้มากก็คือเล่าเรื่องตั้งแต่เด็กปฐมวัยอย่างละเอียดเลยจนกระทั่งถึงวัยผู้ใหญ่นะครับนะวัยผู้ใหญ่ตอนต้นอายุ28นี่แหละครับนะก็จะเล่าเรื่องอย่างละเอียดไว้เลยนะครับก็ข้อมูลทั้งหมดก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนั้นถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถไปติดตามในหนังสือเล่มนั้นกันได้นะครับก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์ในการที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีข้อมูลนำไปสังเกตเด็กปฐมวัยของท่านนะครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ